อปูด้วยจุดชมวิวจุดที่2มั้งครับอันนี้น่าจะใช่โหใครขึ้นมาทางนี้วะนี่เริ่มจากจุดชมวิวนะครับลงไปสู่น้ำตกกกหมาตายนะครับเดี๋ยวพาไปดูฮะไปเดินถึงฝันที่สุดไกลว่าตรงนี้ก็เฟี้ยวนะอันนี้คือทางเข้าจุดชมวิวนะครับนี่นะครับจุดชมวิวเขาให้จุดที่1หรือจุดที่2ได้รู้เดี๋ยวรู้เราไปดีกว่ามุมกล้องผมมันชอบลงต่ำเพราะว่าหมวกผมสวย
ไปน้ำตกกันเราต้องไปให้ถูกทางช่องเอฟลงล่องไหนดีป่ะลงล่องนี้นะโอ้โหเฮ้ยลุกโอ้รอเรื่องมันเนี่ยครูแว่นตกไม่น่ากระโดดเท่าไหร่กลับแล้วก็ปึ๊บซิ่งเกินนี่พาร์ทที่5นะครับหลังจากที่แว่นตกมาเขาบอกว่าซ้ายที่เขาบอกที่ซ้ายว่ากระเด้งอยากได้รถเลยไม่ได้เอาวิบากไปเลยมันก็ได้เจ๋วอ้าวทางไหนทางนี้ทางไหนโอ้ตีตาโอ้คนหลุมแล้วเราเป็นสายแว่นด้วย
เกือบโอ้ยลากไม้อยู่ในน้ำ